ครับเจอเจ้าผมเหมือนเดิมครับวันนี้แต่งไว้ครับไม่ได้สวนโอ้ยทำไมล้มผมนะครับไม่แบบเอาแก้ด้วยตาไหนครับตาไหนใจเย็นครับเครื่องทำมาใหม่เครื่องทำมาใหม่ครับเครื่องมาจะมองได้ไหนวัดเอาแต่ไอ้นายปรับหน่อยอ่ะมีการขึ้นอย่างบนหลังเลยขึ้นหลังเสียแล้วครับมาโต้มันหลายแบบแน่นะไหลป่ะ เจ้าแม่จะมาขี่รถนะเจ้าแม่งขี่รถขี่รถ น้ำมันเราต้องใส่มาไหลมาไหลป่ะนี่ครับเราต้องมาไหลวัดมาเราต้องมาไหลป่ะไหลแต่ยังไม่
นี้ก่อนครับเดี๋ยวก่อน EP 2ต่อครับ